สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเล่นเพลงฮู้ฮูของสิงโตนำโชคนะคะพร้อมวิธีการดีดแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยเรียนมาก่อนนะคะแต่ว่าเชื่อว่าวิธีการเล่นแบบเพลงนี้เนี่ยสามารถถ้าเล่นได้สามารถเอาไปประยุกต์กับหลายๆเพลงได้เลยแล้วก็เป็นวิธีการดีดที่หลายๆคนคุ้นหูแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาดีดยังไงนะคะคลิปนี้วิธีการดีดอาจจะต้องฝึกยากกว่าเดิมอยู่สักหน่อยนะคะก็ยังไงฝากให้ฝึกฝนกันนะคะช่วงนี้หลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปนะคะอาจจะหายหน้าไปสักประมาณ4วัน5วันนะคะเพราะว่าติดงานนะคะก็เลยหาวิธีการเล่นที่ต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงให้ทุกคนได้มีเวลาฝึกแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะคะก็สามารถโพสต์ทิ้งไว้ถามทิ้งไว้ได้ยังไงก็จะกลับเข้ามาเช็คทุกคืนก่อนนอนนะคะโอเคเรามาดูกันก่อนว่าเพลงนี้นะคะฮู้ฮูของสิงโตนำโชคเล่นประมาณนี้แบบนี้นะคะเรายังไม่เคยเรียนมาก่อนวิธีการดีดนะคะเราจะมาช้าๆกันเลยนะคะค่อยๆฝึกใจเย็นๆนะคะก็คือคอร์ดนะคะคอร์ดเรามาดูที่คอร์ดหลักของเพลงนี้นะคะมี2คอร์ดกดลงไปนิ้วกลางนะคะแนะนำให้ใช้เป็นนิ้วกลางกดที่เฟสที่2เส้นล่างสุดแล้วก็ทาบหมดอ่ะก็มาดูว่าเปลี่ยนคอร์ดสลับกันยังไงนะคะตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจว่าดีดยังไงให้ดูว่าเปลี่ยนคอร์ดยังไงก่อนนะคะก็คือนิ้วเดียวทาบหมดนิ้วเดียวทาบหมดนะโอเคเริ่มทาบหมดนิ้วเดียวทาบหมดนะคะสลับกันไปทีนี้นะคะต่อมาเรามาดูกันว่าเราดีดยังไงถึงเสียงถึงได้ออกมาเป็นแบบนั้นนะคะวิธีการดีดลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงตรงที่เป็นเสียงกึกนะคะที่พูดว่าซ้ำเนี่ยก็คือวิธีการนะคะให้เราใช้ปลายเล็บนะคะทั้ง4เลยดีดลงไปแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้แต่ว่าดีดไปปั๊บให้รีบอุดสายทันทีนะคะลองดูชัดๆนะคะปกติเราลองดีดแบบนี้ดูก่อนนะคะใช้ปลายเล็บทั้ง4เนี่ยดีดลงก็คือใช้ทั้งมือเลยนะคะดีดลงแล้วรีบอุดดีดลงแล้วรีบอุดแบบนี้นะคะอาจจะยากอยู่สักหน่อยยังไงลองฝึกดูจังหวะมันนะคะจะเป็นลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงสลับการลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงเราหัดจากช้าๆไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยให้มันเร็วขึ้นนะคะสิ่งที่ทุกคนต้องฝึกฝนน่าจะเป็นการทำแบบนี้นะคะวิธีการจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยถ้าทำได้แล้วนะคะก็คือดีดลงแล้วรีบอุดนะดีดลงแล้วรีบอุดดีดลงเนี่ยดีดให้ครบทั้ง4สายเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการดีดตอนซ้ำเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องใช้นิ้วทั้ง4อย่างที่บอกก็ได้นะคะถ้าเราไม่ถนัดถ้าเราใช้นิ้วเดียวแล้วถนัดนะคะก็ใช้นิ้วเดียวก็ได้แต่ว่าสายแนะนำให้ใช้เป็น4นิ้วเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าใช้นิ้วชี้ดีดนิ้วเดียวเนี่ยดีดไปนานๆแล้วมันเจ็บเล็บนะคะเดี๋ยวเล็บถลอกให้แบบว่านิ้วอื่นมาช่วยถ่วงน้ำหนักอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะอย่าลืมนะคะดีดลงแล้วรีบอุดนะดีดไปให้ครบ4สายแล้วก็อุดนะคะกระแทกเลยปึ๊บนะคะอย่าลืมว่าเวลาดีดช่วงบริเวณทางนี้อย่ามาดีดแถวๆนี้เสียงมันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะดีดช่วงนี้กึกกึกกึกอ่ะ
ช่วงนี้ก็ลองฝึกทำแบบนี้กันไปนะคะโอเคถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้ได้แล้วจำสเต็ปนี้ไว้ลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ได้แล้วนะคะเรามาดูที่คอร์ดกันเลยดีกว่าเข้าเพลงฮู้ฮูนะคะคอร์ดเพลงฮู้ฮูเมื่อกี้2อันสลับกันไปนะคะเราก็จะได้คอร์ดตั้งแต่แรกจนจบท่อนฮุกของเพลงนี้แล้วนะคะประมาณนี้แบบนี้ทั้งเพลงเลยจนฮุกนะคะถ้าหมดและการดีดแบบนี้เราก็จะได้เพลงแล้วครึ่งเพลงแต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เพลงฮูฮูเปลี่ยนคีย์เป็นแบบนี้นะคะหลังจากจบท่อนฮุกรอบแรกนะคะที่เราจับนิ้วเดียวท่าหมดนิ้วเดียวท่าหมดให้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ท่าหมดเหมือนกันแต่ว่าเป็นเฟสที่3แล้วก็กดลงไปนะตรงจุดช่องที่5ช่องที่5นะคะเหมือนเดิมวิธีสังเกตช่องที่5ช่องที่5จะมีจุดกดลงไปถ้าหนักใช้นิ้วนางก็กดนิ้วนางถ้าหนักใช้นิ้วกลางก็กดนิ้วกลางนะคะคอร์ดนี้แล้วก็คอร์ดนี้ถ้าหมดช่อง5เราจะเรียกเป็นช่อง3กับช่อง5แล้วกันช่อง3แตกต่างนิดนึงคือต้องกดนี่ล่างสุดช่อง5อย่างนี้ด้วยช่อง3ช่อง5ช่อง3ช่อง5สลับกันไปนะคะดีดเหมือนเดิมแบบนี้สลับกันไปเหมือนเดิมเหมือนนิ้วเดียวท่าหมดนิ้วเดียวท่าหมดจากนั้นเป็นช่อง3ช่อง5ช่อง3ช่อง5นะคะมันก็จะเปลี่ยนคีย์ตอนหลังจากจบท่อนแรกของฮูฮูนะคะลองดูทั้งเพลงนะคะ4คอร์ดนิ้วเดียวทับหมดนิ้วเดียวทับหมดสลับกันพอจบท่อนฮุกรอบแรกปั๊บก็มากดช่อง3ช่อง5ช่อง3ช่อง5สลับกันไปนะคะคอร์ดเพลงนี้ไม่ยากเลยแต่จะยากตรงวิธีการดีดที่ต้องเป็นแบบนี้ลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงลงขึ้นซ้ำขึ้นขึ้นลงแบบนี้นะคะขอให้ฝึกฝนกันอย่างตั้งใจอย่าเพิ่งท้อถอยถ้าใครทำไม่ได้อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะทำไปเรื่อยๆรับรองว่าเดี๋ยวได้แน่นอนและพอได้ถ้าดีดแบบนี้ได้ปั๊บเนี่ยเพลงของคุณหลายๆเพลงนะคะจากที่เราเคยดีดลงลงขึ้นขึ้นลงธรรมดาเข้ามาดีดแบบนี้เนี่ยจังหวะจะคึกคักขึ้นแน่นอนนะคะยังไงก็ฝึกฝนกันเยอะๆอย่าลืมนะคะมีปัญหาอะไรโพสต์ทิ้งไว้แล้วจะมาตอบคำถามให้นะคะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรแนะนำกันเข้ามานะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ